เจอพี่หมงมานานมากเลยนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาถ่ายบ้านพี่หมงครับตอนที่พี่แจ็คติดต่อมารู้สึกว่าโอ้โหบ้านแบบสวยมากแล้วก็ไม่คิดว่าคือบ้านในสเกลแบบเนี้ยจะแบบเปิดให้ถ่ายทำด้วยครับพี่ทุกเราผมคุยกับแจ็คเขาทำงานนี้นะครับน่าจะเป็นผลงานที่เขาน่าจะให้คนอื่นได้เห็นบ้างเพราะว่าการทำบ้านหลังนี้ก็เป็นเรื่องหายนะและยากลำบากอย่างหนึ่งครับใช้เวลาทำถึง7 ปีอะไรเงี้ยครับทีนี้อยากเริ่มจากถามพี่หมงถึงเรื่องพื้นที่ก่อนฮะถ้าเกิดว่าเราดูโลเคชันตรงนี้ก็คือค่อนข้างกลางเมืองเลยจอแจประมาณนึงแหละแต่ว่าพอผมเข้ามาอยู่ในบ้านจริงๆสัมผัสได้ถึงความเงียบสงบเนี่ยเรายังได้ยินเสียงนกเสียงอะไรอยู่เลยนะฮะความพลุกพล่านที่มันเจอมาเมื่อกี้ก็หายไปแล้วก็อยากรู้ว่าพี่หมงมาทำไมถึงเลือกโลเคชันตรงนี้เท้าความก่อนว่าผมทำงานโฆษณานะแล้วก็บริษัทเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้เองครับอยู่ตรงพระราม4แล้วก็ผมอยู่ในเขตนี้บ่อยๆครับแล้วผมชอบชื่อถนนชื่อถนนเย็นอากาศครับเวลาทำงานพักกลางวันผมก็จะมากินข้าวมันจะมีคุณป้าคนหนึ่งผัดข้าวขายอยู่ในบ้านตรงนี้เลยนะเป็นบ้านไม้ผมก็สังเกตโอ้บ้านมันร่มรื่นมากเลยตรงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับที่เป็นสระว่ายน้ำเมื่อก่อนเป็นบึงน้ำนะครับบึงน้ำมีเต่ามีอะไรเงี้ยครับผมมาทานข้าวอยู่ตอนทำงานนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้เป็นผู้ดูแลต่อจากบ้านเจ้าของบ้านเก่าก็เลยมาทราบว่าบ้านหลังนี้จริงๆแล้วบ้านนี้เป็นบ้านเลขที่1ครับท่านเจ้าของเก่าก็กรุณาเล่าให้ฟังว่าเป็นบ้านของคุณหลวงประกิตโกลจักรครับท่านเป็นเหมือนแบบทหารเรือเราก็จะเห็นว่าเรามีต้นประดู่2 ต้นใหญ่ซึ่งอยู่คู่กับบ้านก็น่าจะเก่าแก่มากนะครับน่าผมว่าต้องมี8-90 ปีแล้วครับครับที่ดินที่เราเห็นตรงนี้เป็นที่ดิน2 ผืนนะครับผืนแรกอยู่ประมาณ100 กว่าวาครับก็เก็บหอมรอมริบก็ซื้อไว้ครับก็คุยกับคุณแจ็คเราออกแบบสร้างบ้านโอเค100 วาเนี่ยโอเคเสร็จแล้วใช้เวลาออกแบบประมาณสัก2 ปี 3 ปีนะเตรียมสร้างแล้วเรียกผู้รับเหมาเลยมารู้ว่าที่ดินอีกส่วนหนึ่งคือผืนใหญ่ครับอีกประมาณ300 กว่าวาข้างหลังเนี่ยคุณป้าแกเริ่มไม่ไหวแล้วแกจะขายครับก็เลยมาลองคุยดูแล้วก็สุดท้ายเราก็ได้ที่ดินผืนนี้มาก็รวมเป็นประมาณ1 ไร่ประมาณ400 ตารางวานะพี่ครับไร่นิด400นิดๆนะครับแล้วก็มันแปลกตรงที่ผมตั้งชื่อบ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนที่มี100 วาว่าบ้านอากาศเย็นผมล้อครับชื่อถนนครับมันก็จะเย็นในช่วงหน้าหนาวนะครับอยู่จริงๆไม่ได้เย็นตลอดถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนหรอกครับอย่างที่คุณแก๊ปได้รู้สึกคือผมรู้สึกว่าบ้านพอมาอยู่จริงมันเงียบสงบครับแล้วทีนี้ในเรื่องของความชอบหรือว่าสไตล์พี่มีแนวทางในการออกแบบบ้านยังไงบ้างไหมฮะที่พี่หมงบรีฟไปอย่างพี่เองเป็นผู้กำกับโฆษณาด้วยนะพี่ถ้าสมมติให้เล่าย้อนไปว่าวันที่บรีฟสถาปนิกมี reference หรือมีอะไรแบบนี้ชัดเจนไหมหรือว่าจริงๆก็ค่อนข้างให้พี่แจ็คทำงานได้เต็มที่เลยคือเราทำงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์เราก็อยากให้เขาสร้างสรรค์มากแล้วก็แบบ เราก็พยายามเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลยแต่ว่าที่ผมไปเที่ยวกันมากับภรรยาบ่อยๆแล้วเราก็ชอบไม่เคยหยุดความชอบเลยผมรู้สึกว่าผมชอบการเป็นแบบบูทลิสต์ก็คือการเป็นปูนเปือยการเป็นวัสดุสัจจะของแบบทาดาโอะอันโดใช่ไหมครับแล้วก็คุยกันแล้วก็ให้เขาไปทำนะเขาก็ทำเขาก็ชอบมากเขาก็อยากทำอะไรที่เป็นปูนเปือยเขาอยู่แล้วนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่เราต้องเผชิญต่ออีก5 ปีแต่พี่หมงรู้ไหมครับว่าพี่แจ็คบอกว่านี่เป็นหลักแรกเลยนะพี่ที่คอนกรีตหล่อแบบนี้ใช่ครับไม่เคยมีใครให้โอกาสทำก่อนแล้วใช่ครับก็ตอนแรกไม่รู้ครับเขาหลอกผมอยู่เขาหลอกด้วยแล้วคุยกันแล้วก็เฮ้ยผมแล้วทำปูนรอเลยต้องบอกว่าบ้านหลังนี้อาจจะไม่หล่อ 100% หล่อ 90%ครับอีก 10% ตอนนั้นไม่ไหวจริงๆครับทีนี้อยากถามพี่แจ็คบ้างว่าพอโจทย์มาเป็นงานคอนกรีตเปลือยคอนกรีตหล่อในที่แบบนี้เนี่ยฮะครับแล้วพี่ไปเหมือนไปแคร็กหรือว่าไปทำกันบ้านยังไงบ้างฮะก่อนที่จะกลับมาเสนอพี่หมงเราก็ทำบ้านมาก่อนนี้หลายหลังเหมือนกันแต่อย่างพี่หมงว่าแกมานี่โจทย์แกค่อนข้างเคลียร์ความต้องการนี่คืออะไรบ้างแล้วก็สิ่งที่แกอินสไปร์หรือว่าชอบจริงๆมันมีไม่กี่ชิ้นอ่ะมีไม่กี่อย่างก็คืองานปูนเปือยการชอบเฟอร์นิเจอร์แบบมิดเซนจูรี่อะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันแกก็ชัดว่าผมไม่ชอบเดินทางผมอยากจะสามารถไปใช้ชีวิตอย่างที่ผมอยากใช้ในพื้นที่นี้ได้เลยอะไรเงี้ยโจทย์แล้วก็
เหลือแค่การเหมือนเราคอมโพสเพลงครับมีรีไฟน์ไม่รู้นะเราก็คอมโพสว่าเฮ้ยมันน่าอย่างนี้แล้วแกก็บอกผมว่าตั้งแต่แรกๆว่าเฮ้ยบ้านกูขอชื่อบ้านอากาศเย็นผมก็มาตีความว่าบ้านอากาศเย็นคืออะไรอย่างเรื่องบ้านมันก็ง่ายๆเนาะเรื่องบ้านส่วนตัวที่ผมเวลาได้โจทย์มาเป็นบ้านเนี่ยผมก็จะคิดเรื่องของเส้นระหว่างความเป็นส่วนตัวความเป็นสาธารณะอะไรเงี้ยเรื่องการจัดสรรพื้นที่ในการสร้างวิธีการเปิดปิดเพื่อที่จะให้คนที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นส่วนตัวเว้ยอย่างเช่นการใช้ผนังปูนที่นอกดูทึบดูตันอะไรเงี้ยแต่พอเราเข้าไปข้างในเราก็จะรู้สึกว่าในแต่ละห้องมันยังลิงก์กันอยู่ผมขอเริ่มตั้งแต่พื้นที่ส่วนด้านหน้าส่วนแรกเลยนะครับจากโรงจอดรถเข้ามาเนี่ยครับสิ่งที่พี่แจ็คดีไซน์คือมันจะเป็นทางเข้าซึ่งเป็นโถงสูงมากๆอันนี้คือที่คุยกันก็คือ14เมตรเลยนะใช่ประมาณ14เมตรแล้วจะเห็นว่าบ้านหลังนี้ก็คือมีแบบเป็นระนาบของคอนกรีตเปลือยที่มันใหญ่สูงมากๆตรงนี้เลยเนี่ยจุดแรกให้เล่าถึงสเปซด้านในก่อนเราเปิดประตูเข้าไปความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็ทำไมถึงตั้งใจดีไซน์ตรงนี้ให้มันแบบก็ถือว่าเป็น first impression เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วไอ้ทางเข้าพวกนี้ถ้าเกิดสมมติดูตามบ้านทั่วไปมันจะเหมือนทางเข้ารองซึ่งจะเป็นทางเข้าของเจ้าของบ้านเท่านั้นถ้าแขกมาก็จะมาห้องนี้อะไรก็จะเข้ามาตรงนี้เลยแล้วแต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะชาเลนจ์กับบ้านโดยการเปลี่ยนซีเควนซ์เปลี่ยนมิติของพื้นที่ที่มันบางทีคนจะได้ยินคำว่าทางเข้ารองเนี้ยจะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นประตูเล็กๆเข้าจากโรงจอดรถอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ทางเข้านี้แหละเป็นทางเข้าที่เจ้าของบ้านเข้าบ่อยที่สุดเขาน่าจะได้อยู่ในสเปซที่มันดรามาติกดีพอเราคิดโจทย์งั้นแล้วก็บอกว่าพี่หมงว่าบ้านนี้มันจะมีแกนที่เรียกว่าเทอร์มินอลก็คือไอ้ก้อนนี่แหละเข้ามาแล้วก็แจกไปห้องไหนก็ได้เพราะว่าแต่ละคนอาจจะเข้ามาเสร็จปุ๊บคนนึงอยากขึ้นข้างบนเลยคนนึงอยากเข้าครัวมันก็เป็นมันทงจ่ายครับเข้าไปก็จะเห็นสเปซที่มันค่อนข้างดรามาติกสูงขึ้นไปมีสกายไลท์อะไรเงี้ยซึ่งถงนี้จริงๆก็คือเข้าไปปุ๊บเราเจอบันไดขึ้นชั้น2ก่อนเลยขึ้นได้เลยแล้วพอเราเลยบันไดไปก็คือจะแตกออกส่วนต่างๆใช่แต่ซีเควนซ์อย่างที่พี่แจ๊คบอกก็คือไม่ใช่เหมือนบ้านทั่วๆไปที่เข้ามาเปิดมาเจอโฟเย่เจอส่วนรับลิฟวิ่งรับแขกอะไรแบบนั้นจะไม่ใช่แบบนั้นเลยอันนี้คือเป็นอีกอารมณ์แล้วก็เริ่มด้วยดรามาติกก่อนเลยใช่ฮะแล้วก็ไอ้ผนังโถงสูงนี่มันทำหน้าที่อย่างหนึ่งถ้าคุณแก๊ปสังเกตดีๆผนังชิ้นนี้มันจะวิ่งยาวเข้ามาถ้าเปิดหน้าต่างนี้ทั้งหมดมันจะวิ่งเข้าไปชนผนังไม้แล้วผนังไม้นี่ก็จะเลาะมาถึงตรงบาร์เนี่ยครับอันนี้มันคือเป็นพื้นที่ที่กั้นสำหรับพับบิกคืออย่างพวกเราหรือเพื่อนหรือแขกเข้ามาเนี่ยจะโดนคอนโทรลให้อยู่แค่แถวนี้อยู่แค่มุมตรงนี้เลยซึ่งจะเป็นเหมือนถ้าเปิดโล่งหมดจะเหมือนใต้ถุนอย่างที่พี่หมงว่าแต่ว่าถ้าหลุดหลังกำแพงที่ไปเนี่ยก็คือพื้นที่ส่วนตัวแล้วเราก็พยายามจะแยกเรื่องของความส่วนตัวและความสาธารณะกันครับทีนี้ถ้าให้พูดถึงไอการก่อสร้างบริเวณนี้ครับอย่างที่เมื่อกี้พี่หมงกับพี่จ้ามีเกิดแล้วว่าพอมันสูง14เมตรเนี่ยมันก็มีความยากแน่นอนหลักๆคือเราต้องเทสเรื่องของสีปูนนะแล้วก็คุณภาพแล้วพื้นผิวปูนนะก็เทสกันอยู่หลายอันเหมือนกันที่หล่อเป็นชิ้นเล็กๆก็ดูกันครับพอเรื่องสีมันผ่านเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาเรื่องเทคนิคการก่อสร้างครับซึ่งอันเนี้ยทางผู้รับเหมาเขาก็จะมานำเสนอแล้วแหละใจจริงคือเราอยากจะหล่อขึ้นไปสักทีเดียวเลยเพราะเราไปดูสารคดีของอันโดมันแบบหล่อผนังมิวเซียมที่เวนิสสูงประมาณเท่านี้14เมตรผมเอาตัวเลขมาประมาณนี้มันหล่อทีเดียวเลยเรามาคุยกับทีมที่บ้านเราผมว่าด้วยประสบการณ์ด้วยเทคนิคก่อสร้างที่เรายังไม่คุ้นชินมากก็เลยไม่สามารถทำขนาดนั้นได้เขาก็เสนอแล้วว่าในขั้นตอนมันจะยังไงบ้างก็กลายเป็นหล่อที่ละ2.40 เมตรต่อขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นจุดที่กำหนดว่ากริดแต่ละอันแต่ละบล็อกควรสูงเท่าไหร่ด้วยเพื่อข้อจำกัดของการทำงานในตอนนั้นครับผมเสริมที่นึงเรื่อง14เมตรเนี่ยจำได้ว่าคุยกันอยู่นานว่าจะสูงเท่าไหร่สุดท้ายที่แจ็คบอกไปดูผมก็ชอบที่14เมตรเพราะว่ามันเป็นเลขวันเกิดผมด้วยก็เลยโอเคตรงตัวที่เลข14ครับครับอย่างไอการก่อสร้างตรงนี้เนี่ยอย่างที่มีคุยกับพี่แจ็คเพิ่มเติมก็คือถ้าสมมติเราดูดีเทลในเรื่องของตัวแบบซึ่งมันก็จะส่งผลต่อแพทเทิร์นจุดๆหรือว่าเส้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับอันนี้ก็คือมีการเลือกแพทเทิร์นที่มันจะเกิดขึ้นบนผนังก่อนด้วยไหมครับคือตอนแรกเราก็ดีไซน์เพื่อเรื่องของฟังก์ชันกับเรื่องของสเปซล้วนๆเลยเราลืมไปว่าสุดท้ายมันคือเรื่องของโมดูล่ามันคือระบบของไม้แบบเราเลือกไม้แบบเริ่มต้นที่ไหนครับพอมาจับเรื่องโมดูล่าเนี่ยมันก็ต้องรื้อแบบใหม่อีกรอบนึงทั้งหมดเลยมีการเปลี่ยนแบบใช่ไหมคือจริงๆแบบไม่ได้เปลี่ยนแต่โมดูล่าเปลี่ยนมันก็อาจจะต้องหดแปนส่วนนี้สัก10 เซนขยายบางส่วนเพื่อให้มันลงระบบโมดูล่าเท่าที่ทำได้ในจังหวะนั้นนะครับเพราะตอนนั้นมันเริ่มแล้วไม่งั้นสมมติว่าเส้นตั้งแล้วไปเหลือ
ใช่ อีกนิดนึงก็ไม่สวย อ่า ใช่ครับ พยายามอย่างเช่นงานไฟก็พยายามให้มันตรงตามกริดทั้งหมด ครับ เท่าที่ทำได้ครับ หรือว่าแบบสมมุติถ้าเรานั่งอยู่ข้างในอย่างที่บอกครับเรา ครับ นั่งอยู่ในห้อง living room เรา ผนังมันเป็นปูนหล่อด้านนอกกริดกำลังพอดีเลย ครับ แต่ความมาข้างใน อืม กริดมันเบี้ยว เบี้ยว ไม่ตรงกับที่ทีวีที่ดูพอดี ก็กลัวตาเราอยู่ตลอดเวลาจนถึงแบบเฮ้ยทำไงดีพอขยับนี้ปุ๊บแจ็คเขาก็ต้องขยับโมดูล่าทั้งหมด ครับ ก็เพิ่งมารู้ว่าอ๋อคุณอันโดเขาแม่ ซึ่งจริงๆอย่างที่เราไปเห็นของคุณอันโดมาเนี่ยตัวดีไซน์หรือว่ากริดอะไรของเขาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนถูกคิดมาอย่างสวยงามเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอย่างนี้นะ ใช่ครับ อืม ผมก็นึกว่าก็คงแบบโอเควางๆอะไรนั่นนะโหคือจริงๆแล้วคือทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด ใช่ ใช่ไหมครับแจ็ค กว่าจะเริ่มต้นเส้นแรกของบ้านนี้ได้ก็เถียงกันอยู่หลายรอบเหมือนกัน ครับ ว่าจะเริ่มกรีดจากตรงไหนดีว่ามันเพราะจริงๆมันจะกระทบหมดมันจะไม่มีที่ไหนได้ 100% นะครับ ครับ เราก็ต้องโฟกัสว่าเดี๋ยวตรงนี้แหละ อืม น่าจะเอฟเฟกตีฟสุดน่า ครั จะ บ ทำให้ภาพใหญ่มันได้ภาพรวมที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย อืม ตอนนั้นที่รับโจทย์แรกๆที่ไปถึงกับต้องไปเที่ยวญี่ปุ่นเพื่อไปดูงานอันโดว่า ฮะ ปูนอันโดที่เราดูหนังสือบ่อยๆเนี่ยเขาขนาดไหนวะ ครับ ไงวะ แล้วหลังจากพี่ไปดูมาสิ่งที่แบบได้กลับมาใช้หรือว่าสิ่งที่เราตกตะกอนมันมียังไงบ้างไหมฮะที่นำมาพัฒนาในบ้านเนี่ยครับ ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าอย่างตอนแรกเราดูงานอันโดเราก็รู้สึกว่าเอ้ยงานคอนกรีตแบบที่แบบผิวเท่ๆเรียบๆเนี่ยมันเท่ดีเหมือนกันแต่พอเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเรา เห็นจริง ๆ มันไม่เรียบนะ เราไปดูเราเห็นพัฒนาการของงานอันโดมันก็มี ครับ ความแบบไม่เรียบ แล้วพอเราใช้เวลาอยู่กับมันนานๆเนี่ยพอแสงมันเปลี่ยนเนี่ยเฮ้ยมันเจ๋งดีเหมือนกันนะ อ่า ความไม่สมบูรณ์ของผิวเนี่ยมัน ครับ มันทำให้ความรู้สึกในสเปซมันแตกต่างกันเรื่อยๆเวลาผ่านเนี่ย ครับ แล้วตอนนั้นเราก็เหมือนตระหนักระดับหนึ่งว่าในเชิงเทคโนโลยีคอนกรีตบ้านเรามันยังไม่ไปได้ขนาดนั้น ซึ่งก็กลับไปกลายเป็นจุดที่เรารู้สึกส่วนตัวนะผมชอบกับการที่มันออกมาในรูปแบบเนี้ย ครับ มันมีชีวิตมีความไม่สมบูรณ์ของวัสดุอะไร มันมีแสงและเงาของมัน ครับ อืม ที่มันไม่เรียบตรงนี้คุณก็จะเห็นว่ามันอาจจะเป็นรากเส้นที่หนากว่า ครับ อะไรเงี้ยผมเลยว่าไม่เกิดจากฝีมือของคนทำซึ่งเราคิดว่ายอมรับได้มันไม่ใช่ default แต่มันคือ คือคราฟ มันคือคลาส ครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พี่หมงเล่าก็คือเรื่องของการจัดแลนด์สเคปครับพี่หมงเองมีส่วนในการร่วมจัดด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ ครับ แลนด์สเคปดีไซเนอร์เป็นใครครับเป็นเพื่อนพี่หมงนะ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับคุณอนุภาพพี่โจนนะครับพี่โจนที่แกทำสวนโจนอยู่ อ๋อครับ คือตอนช่วงนั้นที่เราสร้างบ้านเสร็จเนี่ยเราก็แบบใครมาจัดสวนดีนะจำได้คือพี่โจนแกเป็นผู้กำกับเหมือนกันผู้กำกับโฆษณานะครับ ครับ ก็โทรไปชวนพี่โจนมาจัดสวนกันหน่อยสิช่วยหน่อยได้ไหมครับอะไรเงี้ยคือพี่โจนแกรู้เรื่องต้นไม้ดีกว่าเราหลังจากนั้นเราก็ระเหินไปเลยไปที่ชะอมไปที่โอ้โหไปหลายที่มากไปราชบุรีไปดูหิน ครับ หินนี่แต่ละอันนี่ไปเลือกทรงเป็นหิน อืม น้ำตก ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้มีการซื้อขายแล้ว ครับ มันก็จะมีเหลืออยู่บางที่เขามีสัมปทานเก็บไว้ก็ ฮะ ไปยกมา เราอยากได้สวนที่มีสีสันที่ตัดกัน ครับ ไม่ได้แบบสีเขียวไปทั้งหมดตลอดเวลาหรือว่าดอกไม้อะไรเงี้ยเราก็เล ครั ย บ มีใบที่เป็นใบกลม ฮะ ใช่ไหมครับ อย่างพวกองุ่นทะเล ค อะ รับ ไรเงี้ยครับมีใบเล็ก เล็ก ๆ มีใบที่เป็น texture แดง เยอะๆ ๆแบบ แดงๆครับ หางกระรอกอะไรอย่างเงี้ยมีพญาเงินที่ออกจะเป็นแบบสีเขียวที่ออกเป็นขาวๆหน่อย ครับ แล้วเราก็เอาโอ๊กซิลเวอร์โอ๊กมาลงอะไรเงี้ยครับ อืม คือให้ความรู้สึกของเหมือนใบไม้เปลี่ยนสีอะ ครับ ทั้งวันได้ทั้งปีอะไรเงี้ยหญ้าเราก็ไม่ได้อยากแบบโหหญ้าแล้วก็มาตัดหญ้าแบบคอร์ดเทเดสวิมเบอร์ดันอะไรเงี้ยนะ ไปดูผมชอบไอ้ถั่วบราซิล ครับ ก็ซื้อมันมาปักมันก็ออกดอกเหลืองๆของมันเหมือนค ครับ ล้ายๆทุ่งมัสตาร์ดเวลาเราขับไปที่อังกฤษอะไรเงี้ยนะ อ๋อ แบบขับไปต่างจังหวัดอังกฤษแล้วก็เห็นทุ่งมัสตาร์ดสวยดีอะไรเงี้ยนะครับ สวยแบบเราสวยนะไม่รู้คนอื่นสวยไหม ก็เป็นส่วนที่มีวาไรตี้เลย แต่ผมเองไม่แน่ใจว่าอย่างต้นเนี้ยมันไปอยู่ด้านหน้าของตัวผนังคอนกรีตเลย ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีนเป็นเฟรมหนึ่งนะที่พี่เน้นหรือเปล่าแล้วทำไมถึงเลือกเป็นต้นนี้ ต้นนี้เขาเรียกกันมากมีนะครับเราก็ไปเลือกมาครับเพราะเราเห็นต้นนี้มันเปรี้ยวปุ๊บเราเฮ้ย อ่า ต้นนี้แม่งเหมือนบอนไซยักษ์ ครับ แล้วคุยกันพี่โจก็มองว่าเฮ้ยไอ้ผนังปูนฝั่งเนี้ย ครับ มันเหมือนเป็นเฟรมนะถ้าเราเอาต้นไม้ต้นหนึ่งไปวางให้มันรู้สึกว่าเนี่ยเป็นเฟรมแล้วก็มีต้นบอนไซ ครับ ก็ตั้งใจมันแล้วมันก็กลายเป็นเฟรมที่สวยงามดีครับเวลาเรานั่งมองจากห้องทานข้าว ครับโอเค
เคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่หมองพาเข้าไปดูภายในห้องนี้หน่อยครับเรียกว่าเป็นห้องปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ได้ไหมพี่ก็ไม่รู้เรียกห้องอะไรก็เป็นแบบห้องเพื่อนๆมาก็จะมานั่งสังสรรค์กันครับเชิญครับช่วงหน้าฝนแบบนี้เชื่อว่าหลายบ้านจะเจอกับปัญหาหลังคารั่วซึมนะครับอย่างบ้านที่ผมพามาดูวันนี้เนี่ยเป็นหลังคาคอนกรีตแล้วก็มีการมุงด้วยเมทัลชีทอีกทีนึงก็ยังเจอปัญหาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบ้านหลังไหนเนี่ยเป็นหลังคาจั่วแล้วก็มีการมุงกระเบื้องด้วยพอผ่านไปหลายๆปีวัสดุหรือว่ากระเบื้องบนหลังคาเนี่ยเริ่มแตกร้าวหรือว่าเสื่อมโทรมก็มีโอกาสในการจะเกิดปัญหาหลังคารั่วซึมได้ง่ายเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการสังเกตแล้วก็บอกวิธีแก้ปัญหานี้กันครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราลองไปดูบริเวณฝ้าเพดานของห้องที่อยู่ติดกับหลังคานะครับมองขึ้นไปด้านบนแล้วก็ดูว่ามันมีคราบน้ำหยดคราบน้ำซึมหรือถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยบางบ้านเนี่ยอาจจะมีเป็นแบบฝ้าที่บวมมาเลยครับเสร็จแล้วให้เราออกมาดูหลังคาด้านนอกบ้างนะครับซึ่งเอาจริงพอถึงขั้นตอนนี้เนี่ยก็น้อยคนนะที่จะปีนขึ้นไปดูจริงๆครับเราก็ต้องเรียกช่างมาช่วยแล้วล่ะครับแต่จริงๆแล้วการที่เราจะหาช่างเนี่ยนะครับก็มีเพนพอยท์ที่เรากังวลหลายจุดเลยทั้งเรื่องว่าเราจะมั่นใจได้ไงว่าช่างเขาดีจริงไหมงบประมาณจะบานปลายหรือเปล่านะครับแล้วช่างเขาจะทิ้งงานไหมดังนั้นเราก็เลยต้องมีตัวช่วยครับวันนี้เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับคิวช่างนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่รวมช่างคุณภาพที่พร้อมให้บริการดูแลบ้านแบบครบวงจรเลยครับทั้งหมวดงานล้างซ่อมติดตั้งต่อเติมและปรับปรุงครับคิวช่างจะเป็นแบ็กอัพทุกเรื่องบ้านให้เราได้หมดทุกเรื่องและเรื่องที่คิวช่างเขาเชี่ยวชาญยืนหนึ่งเลยก็คืองานซ่อมรั่วหลังคานี่แหละครับก่อนอื่นทีมช่างเขาจะเข้ามาสำรวจหน้างานจริงนะครับเพื่อวิเคราะห์สาเหตุว่าปัญหาหลังคารั่วของบ้านเราเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากกระเบื้องแตกหักไหมครอบสันหลังคาร้าวหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะรอยต่อระหว่างหลังคากับผนังเนี่ยมันมีรอยร้าวก็ได้นะครับรวมไปถึงอาจจะเป็นปัญหาที่สโลปหลังคาระบายน้ำไม่ทันไปจนเศษใบไม้อุดตันท่อหรือว่ารางระบายน้ำนะครับการหาต้นตอให้เจอเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับจะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ช่างที่ไม่ใช่มืออาชีพขาดความชำนาญการเนี่ยนะครับก็จะแก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุดเวลามาซ่อมเนี่ยซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่หายครับแล้วมันก็จะรั่วอยู่เรื่อยๆเลยนะครับทีนี้หลังจากที่ช่างเขาทราบสาเหตุแล้วเนี่ยช่างก็จะดำเนินการซ่อมแซมด้วยวิธีการต่างๆขึ้นอยู่กับแต่ละปัญหาเพื่อเลือกใช้วิธีการซ่อมให้ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดครับโดยคิวช่างจะรับซ่อมหลังคาทุกประเภทนะครับแถมมีการรับประกันจุดซ่อมรั่วให้เรานาน1 ปีด้วยครับใครที่สนใจบริการซ่อมรั่วหลังคากับคิวช่างนะครับสามารถติดต่อไปได้ที่ Line Official @qchang นะครับหรือเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.q-chang.com นะครับรวมถึงที่สาขาจุดให้บริการของคิวช่างในร้านวัสดุก่อสร้างทั่วประเทศคิวช่างช็อปเซอร์วิสนะครับก็สามารถดูสาขาได้ที่เว็บไซต์เลยครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในพื้นที่ที่เวลาเพื่อนพี่หมองมาก็จะมาปาร์ตี้กินอะไรกันบริเวณนี้นะครับซึ่งกำลังยืนดูอยู่ว่ามันมีลักษณะเหมือนเป็นเพลทเป็นเทิร์นเทเบิลที่แบบโชว์รถอยู่มุมนี้ด้วยนะครับแล้วก็มุมนี้เองก็จะดีไซน์เป็นมีส่วนของบันเฟียมที่เปิดออกได้แล้วก็จริงๆมันสามารถขับรถเข้ามาจอดได้เลยใช่ครับคือเราชอบรถใช่ไหมครับเราศึกษารถแต่ว่าเราจะไม่ได้สามารถ afford รถดีๆสวยๆมากนะเราชอบรถคลาสสิกครับเราก็อยากจะแบบเวลาเพื่อนมาแหมให้ขอยืมรถเพื่อน ขึ้นไปจอดดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยลองไปคุยกับบอกแจ็ควันหนึ่งก็บอกแจ็คเฮ้ยแจ็คห้องกินข้าวอ่ะเอารถมาหมุนแจ็คเป็นอะไรนะครับพี่ แล้วเขาก็ออกแบบมาโอเคบีแล้วก็มารู้ว่าคนทำเทิร์นเทเบิลที่เก่งที่สุดคือญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องเอารถไปเก็บเขาพื้นที่แพงเราเวลาเห็นเราจอดรถปุ๊บหมุนรถเอาขึ้นไปเก็บอะไรเงี้ยเพราะนั้นเทิร์นเทเบิลเขาเนี่ยโหเงียบค่อนข้างเงียบนี่คือต้องบินจากญี่ปุ่นมาเลยนะพี่ครับก็เขาจะมีวิศวกรญี่ปุ่นมาวัดมาทุกอย่างแล้วก็เตรียมการหน้างานคุยกับทางนี้ว่าต้องวางเข็มยังไงอะไรสำหรับการวางรถ1 คันโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามานั่งคุยถึงพื้นที่ของบ้านหลังนี้กันต่อนะฮะระหว่างนี้ถามพี่แจ็คถึงการดีไซน์มุมนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีจุดที่น่าสนใจก็คือการที่เจาะช่องแล้วก็มองไปเห็นในส่วนของงานแลนด์สเคปด้านหลังหรือแม้กระทั่งในส่วนของการออกแบบพื้นที่ตรงนี้ที่มันจะเชื่อมโยงกับส่วนอื่นๆของบ้านเนี่ยมีการคิดยังไงบ้างในส่วนนี้ก็เราอาศัยคอนเซ็ปต์พื้นที่ใต้ถุนบ้านมาใช้แอพพลายกับทุกจุดนะครับในพื้นที่ที่เป็นสาธารณะก็จะเป็นมีความเป็นใต้ถุนคือมีหลังคากันแดดกันฝนแต่ว่าไม่ได้มีประตูปิด
แต่ว่ามันก็สามารถเลื่อนปิดได้ในเวลาที่เราจะปรับอากาศนะฮะ ครับ ขอเจาะช่องตรงนี้บ้างเพื่อจะให้เห็นสวนหินเพราะเรารู้สึกว่าการที่คนเรามาอยู่ในตัวสถาปัตยกรรมถ้ามันโดนตัดขาดจากธรรมชาติโดยสิ้นเชิงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยรีแลกซ์คือด้านหน้าเรามีมุมของสระว่ายน้ำของต้นไม้แล้วคือคนนั่งฝั่งผมเนี่ยก็จะเอนจอยกับธรรมชาติใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดให้มันครบทุกด้านคนนั่งฝั่งคนแก๊ปเนี่ยเราก็อยากจะให้มีมุมเปิดให้เขาได้เห็นอะไรบ้างซึ่งเป็นตอนนี้เราก็เหลือพื้นที่ข้างบ้านประมาณสักเมตรกว่าครับก็เลยบอกว่าอาจจะทำสวนอะไรสักอย่างตรงนี้ไหมพี่ผมก็บอกสวนหินอีกมันสวยดีจัดการง่ายไม่ได้รกไม่ได้อะไรไม่ต้องไปเมนเทนนั้นเยอะซึ่งก็พอเจาะมาผมก็รู้สึกความหนักของผนังเนี่ยสำหรับคนที่นั่งฝั่งนู้นเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้นั่งมองผนังอย่างเดียวเลยครับบ้างมองหินแทน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของสระว่ายน้ำครับผมเห็นว่ามันมีส่วนที่น่าสนใจคือมันจะมีทางที่เดินผ่านไปได้เท่ากับว่าเวลาว่ายเนี่ยถ้าเราลงมาคือเราก็ว่ายรอดมาได้ใช่ไหมใช่ครับหรือว่าพี่ว่ายรอดนะหรือว่าส่วนมากไม่ค่อยต้องบอกว่าไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นส่วนของอะไรนะบับเบิ้ลเป็นนวดอะไรเงี้ยครับมันจะเปิดให้เป็นบับเบิ้ลได้นอนได้อะไรเงี้ยครับนอนเฉยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆมันก็คือทางลงถูกดีไซน์มาให้เชื่อมกับห้องฟิตเนสเลยใช่ครับใช่ครับเขาก็ดีไซน์ว่ามีกระจกอยู่ตรงฟิตเนสเพื่อรีเฟกส่วนต่างๆของสวนเข้าไปอยู่ในนั้นเลยถ้าคุณอยู่ในนั้นคุณจะเห็นสวนอยู่ในนั้นครับซึ่งมันก็จะเหมือนอินฟินิตี้พูลครับตรงข้ามกันครับผมดูมันยาวขึ้นเลยยาวขึ้นลึกๆไปเลยใช่ครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามในส่วนของห้องนั่งเล่นหรือว่ารับแขกตรงนี้นะครับให้พี่หม่องพูดถึงเรื่องของการเลือกเฟอร์นิเจอร์มานิดนึงครับแล้วก็ของตกแต่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมชอบมิดเซนจูรี่มาครับก็ศึกษาอยู่ครับก็ชอบบาร์เซโลนาแชร์บาร์เซโลนาเดเบสหรือว่าของพวกของอีมของเลอคอร์โบเซียอะไรเงี้ยครับเพราะเรารู้สึกว่าพวกนี้มันมีประวัติของมันแต่ผมไม่ได้ซื้ออะไรแบบใหม่บางทีเราก็ซื้อจากมือสองประมูลมาอะไรเงี้ยนะครับเราก็แฮปปี้ในการเห็นมันแล้วเราก็เหมือนกับเราได้เห็นชิ้นงานอาร์ตมาสเตอร์พีซชิ้นหนึ่งอะไรที่เราได้นั่งดูอยู่นะว่าเฮ้ยเขาทำยังไงวะเขาต่อเหล็กยังไงครับก็แฮปปี้ในการที่ได้เห็นมันทุกวันครับทีนี้ในส่วนของชั้นหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งแต่ที่เราเดินผ่านตัวโถงสูงเทอร์มินอลที่พี่แจ็คบอกนะฮะก็จะเจอกับส่วนครัวซึ่งตรงนั้นจะมีดีไซน์ที่น่าสนใจเพราะว่ามีการเล่นลักษณะเหมือนเป็นฟาร์มหน้าจั่วใช่ไหมครับห้องครัวเนี่ยก็จะมีความพูดว่าก็อยากได้แบบเหมือน glass house อยู่ในบ้านอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเข้าไปดูมันก็จะมีความคอนทราสต์กับตัวอาคาร architecture พอสมควรอยู่ดีมีหน้าจั่วเสียบเข้าไปในบ้านอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันเป็น requirement หรือเป็นสิ่งที่ทาง owner เขาขอมาซึ่งก็พยายามใช้งานดีเทลเหล็กทำให้ประตูหน้าต่างมันจะต่างกับอลูมิเนียมแล้วตรงนั้นก็จะเป็นด้านนึงก็จะเฟซกับตรงส่วนกลางบ้านด้วยทำให้มันดูสว่างทั้งวันอะไรเงี้ยอย่างในส่วนครัวเองก็คือจะเป็นพื้นที่ของภรรยาพี่หม่องใช่ไหมครับคือถ้าพูดถึงครัวต้องบอกว่าพี่ส้มเราแยกกันในการคอมเมนต์นะครับไม่ก้าวไก่พอถึงครัวพวกพี่หม่องก็จะให้เพราะว่าคนที่เขาทำของในนั้นเขาก็จะรู้ว่าเขาอยากจะได้อะไรครับก๊าซเฮาส์ไปแต่ก๊าซเฮาส์เขาผมจะเขาเป็นคนขอนะใช่เพราะเขารู้สึกว่าทางบ้านดูเป็นมัสคิลินมากเขาอยากให้มีส่วนที่มีความเป็นเฟมินินหน่อยเขาก็ให้ตรงนี้มันดูแบบเป็นผู้หญิงขึ้นแล้วก็จริงๆมันไม่ได้เป็นฟังก์ชันครัวอย่างเดียวก็จะเห็นว่ามีมุมที่เหมือนเป็นโต๊ะทานข้าวได้มีทีวีอยู่ด้วยแล้วก็เหมือนเป็นโซฟาเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่ใช่ครับก็คือสามารถใช้ชีวิตอยู่ในตรงนั้นเลยใช่ครับโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2กันต่อนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นชั้น2นะครับซึ่งก็อันนี้สัมผัสได้ถึงสเปซอย่างที่พี่แจ๊คอยากจะให้รู้สึกเลยคือมีความดรามาติกนะพี่ใช่ครับใช่ก็ประตูด้านหลังตรงนั้นก็คือเป็นประตูทางเข้าจากที่จอดรถพอขึ้นมาก็จะเจอเป็นบันไดอย่างเงี้ยฮะตรงขึ้นมาสูงๆยาวๆเลยแล้วก็สเปซตรงนี้อลังการมากแล้วก็อย่างที่เราคุยกันว่าความเป็นคอนกรีตเปลือยพี่มันแบบคือมันชัดมากๆนะพี่แล้วก็เป็นผนังแบบว่าระนาบผืนใหญ่ๆเลยครับแล้วก็จุดหนึ่งที่มีการคุยกับพี่แจ็คไว้คือเรื่องของขอดกลางคือตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าคือมันเป็นพื้นที่ที่ดูเหมือนกับจะมีความทึบตัน
ของผนังนะพี่ ใช่ครับ แต่ว่าพี่จะมีการเจาะช่องทั้งช่องแสงแล้วก็ทั้งขอบทำให้เราเห็นเนี่ยแสงที่มันเข้ามาตามมุมต่างๆครับอย่างวิธีการเลือกเจาะมันมีแนวคิดยังไงบ้างหลักการในการเราพิจารณาการเปิดช่องเปิดเนี่ยคือเราต้องการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ฟังก์ชันต่างๆเพราะงั้นอย่างเช่นช่องเปิดทางซ้ายเนี่ยที่อยู่ข้างหลังคุณแก๊ปเนี่ยมันก็จะสามารถมองจากบันไดเนี่ยแล้วลงไปเห็นห้องรับแขกเป็น formal living room ข้างล่างได้รวมถึงสามารถมองไปเห็นบริเวณสระและบาร์ได้นิดนึงคืออนุญาตให้เห็นได้แต่นิดนึงอะไรอย่างนี้ครับทะลุเห็นสระว่ายน้ำใช่แล้วก็เห็นตรงบาร์ปาร์ตี้มุมบาร์นั่นแหละเพื่อนของพี่หมงมาแต่พี่ส้มไม่ได้รู้จักแกเดินผ่านนี่แกก็เห็นมีมีอยู่ประมาณนะไม่ได้ไปข้างนอกเลยจะได้แบบหลบให้หรือไม่ไปกวนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่นะครับก็รับรู้ซึ่งการมีอยู่ของกันและกันอะไรครับแล้วก็ถัดไปอย่างเช่นขึ้นมาข้างบนเนี่ยไอ้ตรงทางช่องเปิดด้านขวาเนี่ยก็จะเปิดไปสู่ขอดหญ้าตรงกลางซึ่งแกปลูกต้นองุ่นทะเลอยู่ซึ่งตัวนี้จะเหมือนจะเป็นหัวใจหลักของบ้านเพราะว่ามันจะเชื่อมต่อระหว่างเทอร์มินอลระหว่างห้องสมุดซึ่งพี่หมงอาจจะอยู่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของแกแล้วก็ห้องครัวด้านล่างซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพี่ส้มตรงนี้ก็สามารถมองเห็นกันได้หมดผ่านช่องเปิดพวกนี้ครับนอกจากเรื่องการมองเห็นเนี่ยเราก็คำนึงถึงเรื่องของแสงสว่างแสงธรรมชาตินะครับเพราะว่าอาคารเราเนี่ยออกแบบด้วยการใช้ผนังคอนกรีตซึ่งมันมีความแมสซีฟมีความทึบตันมากมีความรู้สึกมันหนักตลอดเวลาการเจาะช่องเปิดด้านข้างก็เพื่อแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็รวมถึงการเปิดช่องเปิดด้านบนของสกายไลท์พวกนี้ตามโถงด้านแกจะดูจะมี2ฝั่งนะเล่าให้ฟังว่าพอเราเปิดเราทำฝ้าโค้งอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดช่องแสงด้านบน2ฝั่งมันทำให้ฝ้าที่มันดูเบาขึ้นเยอะเลยครับผมว่าอันนี้มีส่วนที่ดีมากเลยนะครับจริงๆถามว่าไม่ต้องโค้งก็ได้ใช่ไหมพี่อาจจะหักไปเลยก็ได้นะใช่แต่นี้โค้งก็มันก็มีลูกเล่นมีอะไรบางอย่างลูกเล่นใช่แล้วก็ตอนเราทำเราก็อยากจะดูว่าเหมือนชาเลนจ์วิธีการก่อสร้างในรูปแบบคอนกรีตว่ามันทำได้ถึงไหนอะไรเงี้ยในบ้านเราเนาะเพราะตามหนังสือฝรั่งเราก็ดูมาเยอะเขาก็ทำกันรู้ว่าบ้านเราทำกันได้ไหมอะไรก็ลองดูซึ่งได้แบบก็มีความเหนื่อยหนักอยู่เหนื่อยหนักครับก็จุดที่มันเกิดคือมันมีปัญหาเรื่องการรั่วซึมอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะใช่เพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าผนังพวกนี้มันต้องค่อยๆหล่อขึ้นมาทีละชั้นเนาะ2 ชั้นขึ้นมาเรื่อยแล้วก็พอหล่อมาสมมติมันเป็นดาดฟ้าธรรมดาเขาก็จะหล่อผนังมาเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเทพื้นเป็นสเต็ปที่2ครับแต่พอมาถึงจุดโค้งเนี่ยปูนมันวิ่ง2 แกนมันต้องหล่อพร้อมกับผนังทีเดียวเลยใช่ไม่งั้นมันจะรั่วซึ่งขนาดเขาหล่อพร้อมกันนี้ก็มีการต้องทุบรื้อกันอยู่หลายรอบเหมือนกันเพราะว่ามันทำยากนิดหนึ่งครับแต่สุดท้ายก็ทีมก่อสร้าง MKS เขาทำออกมาได้ดีมากครับแล้วก็สิ่งที่เราได้ตามมานอกเหนือจากการมีช่องแสงด้านบนแล้วแสงธรรมชาติเข้ามาเนี่ยก็คือลักษณะของแสงหรือว่าเอฟเฟกต์ที่มันส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราในแต่ละช่วงเวลาเลยพี่ใช่ครับอย่างมุมนี้เองก็ตามที่เป็นมุมหิ้งพระที่พี่แจ็คเองก็จะบอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเลยใช่แสงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยบนผนังปูนที่มันไม่เรียบครับพอเราออกแบบโถงเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความสเปซมันอย่างที่บอกมันดรามาติกแล้วมันมีความแบบมีผลด้านจิตใจเราก็เลยอยากจะวางอะไรที่เป็นจุดที่มีเรื่องของยึดเหนี่ยวทางจิตใจไว้แล้วก็คุยกับทางเจ้าของบ้านเนาะก็เลยกลายเป็นฟังก์ชันของหิ้งพระโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่แจ็คพาไปดูห้องอ่านหนังสือครับได้ครับผมได้ครับเชิญเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องอ่านหนังสือแล้วนะครับพี่แจ็คซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ตอนพี่ส่งรูปให้ผมดูนี่ผมรู้สึกห้องนี้สวยมากแล้วผมก็ชอบมากครับคือมันจะเห็นตัวผนังคอนกรีตสูงๆนะฮะแล้วพี่ก็มีการเจาะช่องแสงแนวนี้ขึ้นไปแล้วก็ไปต่อแนวด้านบนดิใช่ครับใช่แล้วมันก็เกิดแสงแบบพาดมาเป็นเส้นแบบโหสวยมากพี่ทดลองเรื่องแสงเกี่ยวกับวัสดุกับพื้นผิวอะไรนะครับแล้วก็อย่างที่คุณแก๊ปว่าเราก็อยากจะทำช่องเปิดแต่ว่าช่องเปิดปกติก็อาจจะอยู่บนผนังบ้างหรือเป็นสกายไลท์บ้างอันนี้เราก็ลองเชื่อมมันถึงกันเชื่อมเลยเราว่ามันก็เอฟเฟกต์มันก็มันเหมือนตัดบ้านออกเลยเนาะบ้านมันเหมือนโดนตัดออกก็ได้เอฟเฟกต์ที่น่าสนใจครับ
อย่างวิธีการที่พี่คิดเรื่องช่องแสงกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ครับ เส้นมันเป็นแบบนี้นะตอนเวลานั้นเวลานี้คือมันมีจริงๆมันจะมีโปรแกรมที่คำนวณประมาณนึงใช่ไหม ใช่ครับใช่เราก็จะเห็นมูดมาระดับหนึ่งในการโปรแกรมที่เขาสามารถให้เราเห็นได้เนาะแล้วก็พยายามจะทำช่องเปิดที่จะเล่นกระแสให้มันได้เอฟเฟกต์ที่เราต้องการมากที่สุดแต่ทีนี้พอมันเป็นพื้นที่จริงเนี่ยมันก็ไม่ได้อย่างนั้น100%นะแต่มันก็จะมีโมเมนต์บางโมเมนต์ที่แบบอย่างเช่นที่คุณแก๊ปเห็นเมื่อเช้าว่าแสงมันลงมาสวยงามเนี่ยมันก็คืออยู่ในรูปที่เราพรีเซนต์ไปทางเจ้าของบ้านว่ามันจะมีอารมณ์แสงแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะแล้วมันก็ก็ทุกวันนี้ก็โชคดีมีเครื่องมือช่วยในการคิดพวกนี้เยอะมันก็เลยความเรื่องพวกนี้อาจจะถูกแก้ลงไปถูกช่วยให้มันไม่ค่อยมากนะครับแต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละแสงมันก็มาพร้อมกับอุณหภูมินะเป็นบางทีความร้อนมันก็เลยอาจจะต้องมีเรื่องของการใช้ปรับอากาศระบบแอคทีฟเข้ามาช่วยเพื่อจะให้อยู่สบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องของฝ้าที่พี่ก็เล่นโค้งเหมือนกันก็ไม่แน่ใจว่าต้องการให้ต่อเนื่องกับข้างนอกไหมแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมฝ้าเนี้ยมันกลายเป็นไม่ใช่คอนกรีตแล้วนะพี่คือเรื่องที่ฝ้าโค้งห้องนี้มันมี2ประเด็นนะประเด็นแรกคือมันห้องนี้มันไม่ใช่ห้องสมุดโดยแท้จริงคือแกก็อ่านหนังสือด้วยแหละแต่ว่าแกก็ชอบฟังเพลงด้วยพอแกมีเรื่องเกี่ยวกับการฟังเพลงเนี่ยเราก็ไปศึกษาเรื่องกับระบบอะคูสติกมันก็มีเรื่องของการที่จะลดการเกิดการสะท้อนของเสียงด้วยการที่ทำฝ้าที่มันไม่ขนานกับพื้นอะไรเงี้ยเราก็เอานั้นมาเป็นจุดต้นคิดแล้วเราก็เห็นสเปซตามพวกเชิร์ชต่างๆหรือพื้นที่ที่เป็นอาคารที่มันเกี่ยวด้านดนตรีครับเขาชอบทำสเปซมันดูมีความไม่เท่ากันของฝ้ากับพื้นแล้วเราก็ต้องการสร้างดรามาติกเราก็เลยไหนๆเราทำโค้งตรงโถงเทอร์มินอลเมื่อกี้แล้วแล้วก็พอมาห้องนี้เราก็จับสลับด้านอินเวิร์ตมาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็ในแง่อะคูสติกก็ช่วยได้เยอะวัสดุถ้าเป็นคอนกรีตเหมือนเดิมเนี่ยมันก็อาจจะสะท้อนเสียงมากเราก็เลยเปลี่ยนเป็นยิปซัมแล้วก็จะมีบันไดที่ขึ้นไปชั้นลอยด้านบนนะพี่ด้านบนก็ขึ้นไปมีชั้นลอยเล็กๆแกน่าจะเอาไว้เก็บงานศิลปะอะไรของแกแล้วก็คิดว่าออกไปข้างนอกมันเป็นพื้นที่ใช้ระเบียงอะครับคือแกบอกว่าช่วงหน้าหนาวอากาศมันดีมากอาจจะเป็นโปรเจกต์ในอนาคตที่แกอยากจะทำระเบียงต่อข้างนอกครับเรื่องของแสงนะฮะการไลติ้งในห้องนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบไม่ได้มีดาวไลท์อะไรเท่าไหร่เลยนะครับมีแค่ตรงชั้นลอยมีชั้นลอยมีดาวไลท์แล้วก็มีแทร็กไลท์ตามมุมห้องมุมชั้นหนังสือครับแล้วก็มีแทร็กไลท์ตรงด้านบนชั้นลอยนิดหน่อยครับก็จริงบรรยากาศห้องนี้ก็น่าจะแบบสลัวฟิลหน่อยใช่แบบพักผ่อนก็เปิดโคมตัวนี้อะไรเงี้ยจากห้องอ่านหนังสือครับเราก็เดินต่อเนื่องมาตรงนี้นี่เรียกว่าเป็นห้องอะไรดีครับพี่จักรน่าจะเป็นแบบเหมือนห้อง Family Room ครับก็แกก็จะอยู่ตรงนี้กับเฉพาะเจ้าของบ้านแล้วก็มีน้องหมาสมาชิกในครอบครัวครับอยู่กันก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นี่ฮะจะมีทั้งพื้นที่โซฟาใหญ่แล้วก็ดูทีวีกันตรงนี้แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็น pantry สามารถอุ่นอะไรกินง่ายๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือห้องนี้ก็คือเป็นห้องที่พี่หมองเขาบอกใช้เวลาอยู่เยอะสุดเลยใช่ครับใช่เหมือนกับยกคอนโดเดิมเนี่ยมาไว้ในบ้านหลังนี้เลยใช่ครับแกก็บีฟว่าผังคอนโดเดิมแกเนี่ยแกหลับตาเดินได้เลยคือรู้ทุกอย่างอยู่ตรงไหนแล้วแกคิดว่ามันเวิร์กมากก็เลยให้เราไปดูว่าคอนโดแกมีการจัดวางยังไงแล้วก็เลยเอาแพทเทิร์นการวางฟังก์ชันต่างๆมาจากของคอนโดแล้วมาวางที่นี่แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันจะเชื่อมโยงกับห้องนอนอยู่แล้วใช่ไหมฮะใช่ตรงนี้เห็นว่ามีการทำม่านมาปิดไว้ซึ่งแสดงว่าเหมือนกับมันเป็นส่วนหนึ่งของห้องนอนเลยใช่ครับในการวางผังครั้งแรกเนี่ยเราอยากให้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น pantry แล้วก็ห้องนอนเนี่ยมันเข้าถึงกันได้เลยคล้ายๆกับเป็นห้องสตูดิโอหรือห้องในคอนโดมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยเพียงแค่เรามีระยะห่างกันมากขึ้นนิดนึงส่วนมากนี่ก็มาทีหลังครับการจัดการอากาศการปรับอากาศจะได้ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองอะไรก็ปิดแค่หน่อยนึงครับก็คือเป็นลักษณะเหมือนเป็นเพนท์เฮาส์เป็นอะไรที่แบบว่าทุกอย่างครบจบในตัวตรงนี้เลย
นี่อาจจะเรียกว่าเป็น living unit จริงๆของแกคือเท่านี้นอกนั้นคือ extension ของการใช้ชีวิตมากกว่าซึ่งเมื่อก่อนแกอาจจะต้องอยากอ่านหนังสืออยากฟังเพลงอาจจะต้องไปห้องสมุดไปที่หรืออยากจะสังสรรค์อาจจะต้องไปบาร์อะไรเงี้ยมันก็คือ extension จากการใช้ชีวิตของแกเพราะในส่วนนี้คือชีวิตของแกที่ใช้แค่นี้ที่เหลือคือปุ๊บเหมือนดึงข้างนอกเอาไว้แทนแบบเกาะอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้พี่แจ๊คก็ดีไซน์เป็นแบบซังเค้นลงไปหน่อยนะพี่ก็มีการเล่นระดับลงมาซึ่งเราก็รู้สึกว่าพอเรากดลงไปเนี่ยมันก็ดีนะเวลาสมมติเราอยู่ตรง pantry อย่างเงี้ยมีคนกลุ่มนึงนั่งตรงเนี้ยอีกคนนึงไปเตรียมอาหารมันก็ไม่ได้รบกวนกันอะไรใช่เปิดกว้างเลยแต่จุดหนึ่งที่เป็นคีย์สำคัญก็คือเนี่ยฮะช่องเปิดตรงนี้ที่มันมองเห็นพื้นที่สีเขียวสวยมากๆเลยพี่แล้วก็เห็นสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็ยังคงเชื่อมโยงไปเห็นห้องนอนด้านข้างนะพี่ใช่ครับก็พี่หมองก็พาเข้ามาภายในส่วนของห้องนอนนะครับจริงๆแล้วมันมีโจทย์อะไรบ้างคะที่พี่หมองบอกพี่แจ็คไปครับผมอยากให้ห้องนอนกว้างๆครับโล่งๆเลยยังไงอยากโล่งๆแล้วมีเตียงอยู่อันนึงมองแค่อย่างนั้นนะครับแล้วก็แบบมืดสนิทอะไรอย่างเงี้ยด้วยต้องมืดสนิทตอนเช้าก็พระอาทิตย์ก็ไม่ส่องด้วยเพราะว่าผมถือว่าการนอนหลับแม่งสำคัญต่อชีวิตมากนะครับตอนที่เรานอนเราต้องชาร์จพลังเต็มที่อะไรเงี้ยเป็นคนที่ชอบเสียงฝนแต่ก็อย่างที่บอกครับกลัวจิ้งจกตุ๊กแกอะไรเงี้ยคือคุณเอาเสียงฝนกลับมาให้ผมฟังหน่อยในห้องนอนผมอาจจะหลับได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะเราทำงานโปรดักชันใช่ไหมครับเวลาพักผ่อนนี่โคตรสำคัญเลยเวลาเราออกไปลุยเราอาจจะไม่ได้นอนเลย 3-4 วันอะไรเงี้ยอย่างที่แก๊ปก็น่าจะทราบก็เลยคิดว่าห้องนอนที่มืดสนิทวังค้างคาวมันก็จะดีต่อการนอนแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ที่เราเลือกดำให้หมดเลยในห้องนอนเนี่ยพอโจทย์ที่พี่หมอว่าต้องการห้องนอนใหญ่ๆก็มันก็เริ่มจาก30 เมตรตารางเมตรเนาะเราก็ว่าก็อยากเฉพาะห้องนอนอย่างเดียวก็โอเคสำหรับห้องมาสเตอร์แล้วเฮ้ยนี่มันมาตรฐาน เราก็เริ่มไต่ไปได้40สุดท้ายจบที่70 ตารางเมตร1ห้องแล้วก็พี่เอาจริงเหรอ แล้วเราก็ลองลงในแปลนให้เขาดูว่าพี่ห้องพี่จะขนาดนี้นะแล้วเตียงก็วางมันอยู่ในแปลนสเกลจะแค่นี้นะพี่นี่แหละ ห้องนอนที่อยากได้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มันจะมีโจทย์หลังๆก็มาจริงๆเรื่องฝนว่าโจทย์แรกๆแหละแล้วเราก็ครีเอทว่า extend ห้องนอนให้มันสัมผัสธรรมชาติยังไงถ้าคุณแก๊ปสังเกตดูเนี่ยมันคือกล่องกระจกเลยนะแต่เวลาสมมติปิดม่านปุ๊บมันคือสนิททันทีเนี่ยคือเวลาสมมติเราเปิดก็จะเห็นธรรมชาติทุกอย่างที่เราคอนโทรลไว้ได้ในระดับที่เราคอนโทรลได้เนาะเตียงเนี่ยก็จะเห็นแค่ทางฝั่งแต่นี้อาจจะมีคอนโดลับๆนิดหน่อยแต่ก็ส่วนน้อยจริงๆผนังด้านนี้ถือว่ามีส่วนช่วยมากในเรื่องของการสร้างความเป็นส่วนตัวก็คือจะบังมุมมองจากภายนอกนะครับแล้วก็ให้ฝนด้วยให้ฝนตกเข้ามาในห้องได้อะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนเป็นเฟรมนึงที่เรานั่งดูอยู่คือตอนแรกมันก็ไม่ได้มีส่วนตรงนี้เนาะพอเราขยับมาปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกต์มันแบบมันเปลี่ยนสเปซตรงนี้ไปโดยสิ้นเชิงเลยขยับแนวผนังกับกระจกเข้ามาปุ๊บเหมือนนอนอารมณ์เหมือนนอนกึ่งกลางแจ้งนิดนึงเพราะสเกลห้องมันก็ใหญ่แล้วด้วยแล้วพอกระจกมันเคลียร์หมดเนี้ยผมว่ามันก็สร้างความรู้สึกเหมือนกับว่าได้นอนอยู่กลางแจ้งอะไรประมาณที่มีหลังคาปิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยผมก็ชอบหินอันนี้ก็พี่หมอก็เลือกเองเหมือนกันครับผมไปเลือกมามันเหมือนปลาอะไรเงี้ยครับมันเป็นหินอ่อนอะไรเงี้ยครับคนก็ทิ้งไปแล้วครับไม่ได้แบบอะไรแล้วแต่เรากลับรู้สึกว่าเป็นสวยเพราะว่าพอมันมีหักมุมหักอะไรเงี้ยมันมีเงามันมีแสงและเงาของตัวมันเองก็ชอบก็เลยเอามาวางแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการที่มองไปเห็นมุมของต้นมั่งมีที่เราคุยกันตอนแรกนี่นะพี่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราไม่ค่อยได้นอนตอนกลางวันแต่เวลาเราตื่นเช้ามาเราเปิดมามันรู้สึกว่ามันมีสวนที่เราได้เห็นอะไรเงี้ยที่เราเหนื่อยยากไปค้นไปพบมาอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ได้ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากจะถามพี่แจ๊คนิดนึงครับว่าหลังจากที่ทำบ้านหลังนี้มาเนี่ยก็เห็นว่าพี่แจ๊คก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างในเชิงวัสดุที่เป็นคอนกรีตเปลือยมาเยอะเหมือนกันนะครับมีอะไรที่อยากจะแชร์คนที่อยากทำบ้านในแนวนี้ไหมครับ
ก็ต้องขอบอกว่าตอนนี้มีงานประเภทนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่างานประเภทนี้เป็นงานที่ต้องใส่ใจในรายละเอียดตั้งแต่เริ่มวางแผนการก่อสร้างตั้งแต่วันที่1จนวันสุดท้ายครับแต่ข้อดีของมันคือเราจะตัดขั้นตอนการที่ต้องมาทำ finishing อะไรที่มันแบบเป็นเรื่องปวดหัวเรื่องที่แบบจบไม่สิ้นแล้วก็เป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองออกไปได้เกือบทั้งหมดเลยเพราะงานประเภทนี้คืองานที่แกะแบบแล้วจบเลยอาจจะท้าแค่น้ำยาเคลือบนิดหน่อยก็ใช้งานก็สวยตามคุณลักษณะของแมทเทียลมันเลยครับซึ่งนี่ผมรู้สึกว่าเป็นส่วนที่ผมชื่นชอบแล้วมันก็ได้แสดงถึงสัจจะวัสดุของมันครับแต่ก็อย่างที่แจ้งก็คือมันต้องเป็นการทำงานที่มีการวางแผนที่เป๊ะแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำตั้งแต่แรกครับแต่ข้อเสียมันก็มีอยู่เหมือนกันในเรื่องของเท่าที่ได้รับฟังโอนเนอร์อยู่มาแล้วอาจจะเรื่องของบางทีการเก็บอุณหภูมิของคอนกรีตมันก็อาจจะมากกว่าผนังทั่วไปหรือว่าเรื่องของอันนี้อาจจะว่าเป็นข้อดีข้อเสียไม่ได้อย่างเช่นเรื่องคราบเงี้ยครับถ้าเกิดคนที่ชอบและเข้าใจลักษณะของมันตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตหรือการที่จะรำคาญใจครับแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จริงๆเนี่ยแล้วก็ไม่เข้าใจมันจริงๆไม่ทำการศึกษามันแต่แรกจริงๆอาจจะทำไปวันแรกอาจจะสวยผ่านไปอาจจะรู้สึกไม่สวยแต่เนี้ยคือถ้าเกิดคนที่อยากทำบ้านสไตล์เนี้ยผมอยากจะให้ศึกษาแล้วก็ดูงานที่มันผ่านการใช้งานมานานๆว่าเราชอบงานมันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกมันคืองานคราฟต์เนาะความไม่เท่ากันทั้งหมดของมันการที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจมันจริงถึงจะอยู่กับมันได้ซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมก็เชื่อว่าส่วนตัวอย่างพี่หมอก็ชอบในไม่ได้ถือว่าเป็นข้อด้อยแต่เราชอบมันอยู่แล้วครับอันนี้ก็อาจจะฝากคนที่อยากจะทำให้คิดเรื่องนี้หน่อยอะไรจริงๆอย่างจะเป็นคอนกรีตเป็นไม้เป็นอิฐเป็นอะไรก็ตามพวกนี้มันจะมีร่องรอยตามกาลเวลาของมันพี่ซึ่งต้องเข้าใจแล้วก็ต้องรู้จักประเภทชนิดวัสดุแบบนี้แล้วก็ยอมรับได้ผมคือจนวันนี้นะผมแม่มาที่บ้านนะแม่ก็จะบ่นว่าทำไมทำบ้านไม่เสร็จสักทีเมื่อไหร่จะทาสีหรืออะไรเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องขำๆอันนึงของที่บ้านที่จะล้อกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเป็นแง่มุมหลังจากที่มาใช้ชีวิตเองอย่างก่อนหน้านี้พี่หมอเองก็อยู่คอนโดใช่ไหมครับใช่ครับพอมาอยู่ในบ้านที่มีไซส์ใหญ่สเกลใหญ่เลยครับถ้าเป็นในเรื่องโดยรอบเลยของการอยู่อาศัยเช่นการ maintenance หรือว่าปฏิสัมพันธ์ของคนภายในหรือแม้กระทั่งเรื่องอื่นการเชื่อมโยงธรรมชาติอะไรเงี้ยมีแง่มุมอะไรที่แบบอยากจะแชร์กับคนดูไหมครับคือผมโชคดีพอบ้านเสร็จปุ๊บบ้านเสร็จปี2019นะครับโควิดมาพอดีเลยผมได้อยู่บ้านเต็มๆเลย2 ปีคืออยู่บ้านเนี่ยได้เห็นมันได้เข้าใจมันได้รู้ว่ามันความผูกพันกับตัวมันยังไงมันมีข้อด้อยตรงไหนระบบไฟมันอยู่ตรงไหนคือผมสามารถหลับตาเดินไปซ่อมมันเองได้ผมเรียนรู้ว่าถ้าประปาผมอยู่ตรงไหนถ้าประปาผมจะพังเมื่อไหร่อะไรเงี้ยคือผมว่าถ้าคนที่ทำบ้านอดทนนิดนึงตอนทำบ้านเพราะว่าผมเข้าใจทุกคนเลยตอนทำบ้านมันจะแทบจะประสาทเสียเลย เพราะว่ามันมีหลายอย่างประดังเข้ามาแต่คุณต้องรู้จักบ้านคุณให้ดีที่สุดรู้จักตัวคุณเองว่าคุณใช้บ้านในการใช้ชีวิตยังไงมันจะช่วยคุณมากเวลามันกลับมาตอบโจทย์คุณอยากจะออกมานั่งตอนนี้ที่ระเบียงจริงไหมถ้าไม่จริงอย่าไปทำมันเก็บฝุ่นคุณว่ายน้ำไหมคุณตัดหญ้าเป็นไหมถ้าไม่เป็นอย่าไปทำหญ้าอะไรเงี้ยคุณใช้ห้องรับแขกแบบไหนอะไรเงี้ยคือตอบชีวิตจริงๆตัวเองอย่าไปตอบตามแบบดูแบบรายการ Living Room จากอเมริกามันไม่เหมือนกันหรอกหรือญี่ปุ่นก็ไม่เหมือนกับเราแล้วปรับใช้ผมว่าน่าจะดีที่สุดเพราะสุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบมันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับเรามากกว่าเลยใช่ครับอย่ารีบทำบ้านให้อายุเรา solid อีกนิดนึงแล้วคุณจะเห็นว่าคุณชอบอะไรของมันเรารีบทำเราก็ต้องย้ายบ้านอีกผมก็อดทนอยู่คอนโดแล้วก็แต่ยี่คนที่สมมติเขาพร้อมแล้วด้วยเงินก็ให้รอไปก่อนไม่เป็นไรคือถ้าเขาก็ตังค์เยอะผมว่าเขาก็ adjust ไปแต่ก็ปรับเปลี่ยนไปผมแค่คือผมทำบ้านตอนอายุ40 กว่าตอนนี้ผม50 กว่าผมก็บ้านนี้ใช้เวลาทำ7 ปีนะเราก็เรียนรู้ไปพร้อมกับมันครับแสดงว่าในช่วง7 ปีก็คือพี่เองก็เห็นว่าความคิดพี่ก็เปลี่ยนมุมมองก็เปลี่ยนแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามใช่ครับพอเสริมพี่หมงนิดนึงครับอย่างงานก่อสร้างในรูปแบบนี้มันโชคดีตอนที่พี่หมงตัดสินใจทำคือตอนแกะ solid แล้วครับเพราะบ้านรูปแบบนี้จะมีข้อจำกัดต่างจากบ้านรูปแบบอื่นคือแก้ไม่ได้
คือสมมติแบบผม ทุบทิ้งอย่างเดียว อยากทุบอย่างไรแบบ ทำบ้านแบบก่ออิฐฉาบปูนมาเงี้ยว่าเจ้าของเดินทางหรือเปลี่ยนใจมันก็ไม่ยากทุบทิ้งทำใหม่แต่อย่างเงี้ยเนี่ยเรื่องใหญ่แบบโอ้โหแล้วโชคดีที่แกไม่ปรับอะไรที่มันเป็นที่แกนิ่งแล้วแกจะไม่ปรับ ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะเป็นอย่างที่แกบอกต้องนิ่งจริงๆถ้าคิดจะทำบ้านแบบนี้ครับ อืม